ความสุขในวันหยุดของฉันมีฝนตกโปรยปลายบรรยากาศอะไรมันจะช่างดีขนาดนี้เมื่อบรรยากาศดีขนาดนี้เราก็ต้องหาของกินสิคะรออะไรว่าแล้วก็ได้ตำเส้นเพชรมากินยั่วๆกับบรรยากาศฝนตกเด้อค่ะมาจ้ามาจวดน้ำกันตำเส้นมายั่วๆความเผ็ดเอาไปเลยค่ะ100 คะแนนความแซ่บนี่บ่รับประกันเส้นมะม่าเหนียวนึบนับกับแคบหมูเข้ากันคักกับบรรยากาศฝนตกโปรยๆสุดยอดอีหลีเวลี่กูด